ตอนนี้เขาก็อยู่หน้ากระซังเราทุกคนกำลังสีขามไปดอนเดดเดี๋ยวมาแวะกดเงินกัน Please wait while your transaction is processing. ตอนนี้เขาก็เลยกดเงินทุกคนหาเบิ่งมาหาแซนในการออกเดินทางมาในสีพอวะหาแซนกิบสิไปนอนอยู่หันหนึ่งคืนนอนทุกคนเนาะไปนอนหนึ่งคืนแล้วก็สิไปดำตกตาดเดี๋ยวเตรียมรับชมไปนำกันเลยทุกคนฮะคอนเพลงบ่น้องอารมณ์มาว่าสิขามไปขนาดนั้นคือคนหนึ่งเท่าไหร่ดอนเดดคนหนึ่ง3,000เนาะอ๋อคนลาวครับคนต่างประเทศราคาเดียวกันนี่เดียวกันเนาะโอเคเขาแจ้ขามไปเนาะขามไปดอนเดดคนหนึ่ง3,000เดี๋ยวตอนนี้เขาไปกินข้าวกันทุกคนเฟอร์เราโอ้ย thank you เฟอร์เป็นไงนะเครื่องในงัวเลยเครื่องในหมูเครื่องในงัวบนกันเลยเบี่ยงเบนไปซื้อไปเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็กินเขากำลังแล้วเนาะเดี๋ยวสิคามไปบนต่อทุกคนแดดฮอนเลยดิประมาณ10อะไรวะ40 องศาว่ะน่าจะฮอนเลยดิถ้าผู้ใดทานย่างจะมีรถแบบรถตุกๆ โอ้ พานำส่งที่ลงนี่เอามาห่อ จื้อใดเนาะเข้ามาตอนสุดก่อนบริเวณนี้มันจะมีอาหารแค่เป็นอาหารตอนนี้ขนาดซีเมนต์เฮ็ดกันเจือนวะเจือน แต่คน ใส่โบดแมนไอ้ข้าเพื่อวะแมนเมื่อดอนเดดเพื่อเที่ยวกันวะเป็น2-5เพื่อนทุกคนด้วยไปแหละจ้า คนเท่าไหร่ คนเท่าไหร่อ่ะคน3,000คน3,000นี่ไปกลับบ่อ่ะมีแต่ไป มันข้ามมาข้ามมาก็มีอยู่หันนี้เนาะ อ่า อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวก็ใจออกไปก่อน โอเคใครแต่มาน้องคนเงินหลายมานี่สบายใจอยู่ดอก เดินตาใจเมื่อก่อน ไป let's go เลยปีแล้วทุกคน คนหนึ่ง20,000 กีบ20,000 กีบไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ฝั่งนั้นได้แล้วทุกคนเนาะออกเลยครับหอดเลยนะทุกคนรอดเด็ด
เตอร์กัน ดอกเตอร์มีบ้านพังหรอเปล่า นี่เหรอ ฮะ จองห้องหรอปะ ย่างท่านจอง นี่สุขสันต์หัวเด็กมีห้องพักริมน้ำเลย นอนได้3 คน ใช้อยู่ทั้งอยู่วะ จ้ะยัง อะไรยังเลย ไปเจ้าลงไป โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เขาก็ได้มาฮอตเป็นพักสุขสันต์ไปเซอร์โบครับ โยมนะ 300,000 กีบปกติแต่เก่าเขามาทาม200,000หาเลย มันบอกมันก็ต้องขึ้นมันเรื่องปกติที่บอก เราเกิดบางราคาพวกนี้มันมา3 คนสิเก็บมันคนละ3คนละแสน 300,000 แน่ละ ห้อง300,000ไหม ลองมาอ่าน เป๊ะเลย ไปเปิดไฟที่ เรื่องห้องเนาะทุกคนเป็นห้องเตียงครูเฮาสินอนนี่ก่อนคืนหนึ่งเนาะนอนนี่ก่อนคืนหนึ่งแล้วก็มื้ออื่นเฮาสิไปตาดหมู่ว่าตาดอิหยังทุกคนดื่มแล้วเนาะที่ว่าบ่เคยไปเทื่อนะเฮาต้องได้จากนี้ไปเฮาต้องข้ามจากลอนเดนนี่ไปเฮาต้องข้ามไปบันคอนเนาะข้ามไปบันคอนแล้วเฮาสิย่างขึ้นหัวบันคอนแล้วก็สิข้ามไปอีกลอนหนึงเนาะซึ่งว่าลอนแต่มันจะมีน้ำตกตาดที่ว่างามนะทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นเตรียมสัมผัสบรรยากาศนำกันทุกคนติดตามไปนำกัน แต่ตื่นเมื่อยได้ฮอนเดี๋ยวสิขอพักผ่อนเนาะบางทีตื่นขึ้นมาแล้วก็สิยางหายางรอลินยางรอลินยางเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งอันนี้เนาะเบิ่งหันคายเครื่องเบิ่งต่างๆเนาะทุกคนนักกีฬาตอนแรกก็สิบางทีสิไปนางลินอยู่หาดเนาะนางลินอยู่หาดเพราะว่าทางที่เฮายางขึ้นมามันมีหาดนะถือว่าหาดใหญ่เติมเฮาสามารถไปนั่งลินชิวๆจิบเบียวเบาๆนะโอเคทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็เซารถถีบเนาะเพื่อที่จะถีบไปคือว่ายางก็สิบ่ไหวแหละอากาศร้อนได้ก็ได้มาเซารถถีบเนาะคันหนึง15,000เดี๋ยวสิปั่นไปกว่านังครัวตอนเด็กครัวบันค้อนเนาะ โอ้ยคือมันแตกต่างกันหลายเนาะทุกคนเนาะกับ2คนสองที่เข้ามาสุดก่อนแมนห้านนี่แบบอยากเท่านี้อยากมิดหมดแบบปิดทุกห้านเลยนะคือส่วนนั้นมันอาจจะเป็นช่วงโควิดเนาะในช่วงที่เปิดห้านใหม่ๆแต่ก็คนก็ยังบ่ทันได้มาหลายเด้อตอนนี้ถือว่าคือคืนเนาะทุกคนเนาะมีแขกร้ายดิทุกห้านก็ต้องเปิดว่าละหลังจากโควิดคืออยู่นี่มันจะมีไลฟ์ทริปเนาะทุกคนต้องทูวิ่งหรือว่าขี่รถแล้วก็คายักก็มีเนาะมีให้บริการนะแต่ว่าตอนนี้เราตัดสินใจเราสิปั่นรถทีบเอามานี่แต่บื้อนนี้เขาจังสีคอยต่อรวยบื้อนก็สิเศร้ารถถีบกันบื้อนเนาะเพื่อสิปันไปรอนคอนเนี่ยก็สิขามไปตาดอีตูตาดยังตาดอีตูอ่ะ ไปตู้ ตาดอีตูเนาะสบายร้ายเติบเพราะว่าส่วงมาสุดก่อนหันโอ้มีทางคนกรีดแนวนี้ตัวโซนนี้มีจีนเข้ามาสัมปทานนะมันก็เข้าสร้างทางให้ที่ว่าสบาย
เบิ่งรถถีบทุกคนมื้อหนึง15,000ก็โอเคอยู่พอปั่นอยู่เนาะ15ก็ยังดีอยู่เฮาปั่นมาได้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วเมื่อยแล้วเดี๋ยวแวะกินน้ำก่อน just I'm try อินเดียก็มาไปกินน้ำเย็นก่อนต้นกาแฟ cheers guys มุ้ยสูกาคือหวาน สดชื่น คืออยากบอกว่าหอนดีๆเนาะทุกคนเนาะประมาณ37-38องศาคนละเมื่อยาปั่นรถมาแล้วก็มานั่งกินเป๊ปซี่หน่อยหนึ่งเนาะแต่มันยังบ่ทันได้ฮัลโหล มันยังหอนเดี๋ยวก็ได้ว่าโตนน้ำดินทุกคนไปหาถ่ายเถิง2คนบ่ไหวเนาะอยู่เถิงหอนหลายรู้สึกเย็นเลยสดชื่นทุกคนที่มาเที่ยวโดนแดดโดนค้อนนี่เนาะภาคใต้นี่ของสปปลาวไปต้องเลยลงอาบน้ำ แม่นแล้ว เพราะว่าอากาศมันร้อนได้ไฟเวอร์ต้องอาบน้ำเธอมาบ่หอด โอ้ my god บนที่เขาอยู่ตอนนี้ก็อยู่ครัวขามบ้านดอนคอนไปไซรอนเดนเนาะทุกคนครัวสมัยสงครามโดก can you take me อันนี้เป็นครัวรางรถไฟนี่ ใช้รถไฟ นี่แหละเป็นครัวรางรถไฟแต่ก็มันเป็นรางรถไฟคนส่งสินค้าอย่าลมโอ้ของค่อยจะได้พยายามไปเอา มื้อนเขาจะมาเอา เบิ่งทุกคนนำตื่นๆนี่นี่เดี๋ยวเห็นป่าเห็นบ่ป่าลายดีวะ